มีผู้ชายแก่ๆหัวล้านๆมองเราอยู่อ่ะรู้สเปคกูเลยพี่เคยมี outdoor พี่เคยมีอะไรบ้างมีทุกอย่างอ่ะลองพูดมาสิพี่ทำทุกที่แท็กซี่พี่ก็ทำหมายถึงว่ากับแท็กซี่พี่ว่าของพี่เคยผ่านมันเยอะไหมพี่เป็นคนไม่สวยแต่พี่เป็นคนกินไม่เลือกพี่เป็นคนไม่สวยแต่พี่เป็นคนกินไม่เลือกเราได้ผู้ชายที่เราชอบแล้วไม่มีถุงยางอ่ะก็ใช้ถุงก๊อบแก๊บแต่ดีกว่าไม่ได้เขาอ่ะand welcome to I Can Teach ยินดีต้อนรับสวัสดีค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 ่ะขอบคุณนะคะที่มายินดีมากจะคุยเรื่อง sex and sex ดีเราเป็นคนชอบอยู่แล้วชอบอยู่แล้วมีใครไม่ชอบ yeah why not งั้นถามคำถามเบสิกเลยนะคะมีเซ็กซ์ครั้งแรกแต่เมื่อไหร่คะคือตอนนั้นเราก็อยู่ม.6 แล้วก็17-18แฟนเราคนแรกก็คืออายุ38โอ้ยไปเจอได้เลยครั้งแรกที่เราเจอกับแฟนเราก็คือเราข้ามถนนไอ้ตรงเส้นหน้าสีลมมันจะต้องมีทางพับก่อนเพื่อจะข้ามอีกครั้งหนึ่งมันเป็นถนนแบบ6เลนอ่ะแล้วเราก็จะรู้สึกว่ามันเหมือนมีคนมองวะเหมือนมีคนมองแล้วเราก็จะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งพอข้ามไปอีกแล้วเราเดินไปประมาณแบบเป็น10 ก้าวแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยมันมีคนมองอ่ะแล้วเราก็หันไปแล้วก็มีผู้ชายแก่ๆหัวล้านๆมองเราอยู่อ่ะรู้สเปคกูเลยรู้สเปคกูเลยเฮ้ยคือตอนแรกคนส่วนมากเขาบอกว่าเฮ้ยรู้สึกมีคนมองเป็นสตอกเกอร์หรือเปล่ากลัวจังเลยกลัวแล้วแบบสเปคกลัวเดินเข้าไปคุยเลยอ่ะสวัสดีครับพี่มีอะไรเหรอแล้วกลัวเขาเราอยากรู้ว่าเขาอยากทำอะไรเนาะก็เลยนั่งรถตามเขากลับบ้านไปโดนปี้ครั้งแรกพี่เบนไม่เรียนรู้จากเขาเลยเหรอหรือยังไงอ่ะไปครั้งแรกเลยเหรอจากความกลัวของคุณเราเป็นคนชอบอะไรแบบแฟนตาซีอะไรอย่างงี้อยู่แล้วว่าเราไม่ชอบแบบว่าแอคทิวิตี้เอาท์ดอร์แบบครูซิ่งอะไรแบบนี้ก็จริงๆนะตั้งแต่ถนนสีลมนี่คือวันนั้นเลยเหรอที่โดนใช่เป็นยังไงคะเจ็บชิบหายเลยเจ็บแล้วก็จุกแล้วก็แบบมันเหมือนเจ็บเหมือนกับไม่อยากทำอีกมันเหมือนไส้จะไหลออกมาตลอดเวลานึกออกไหมมันเหมือนตุ๊บอยู่ตรงท้องน้อยระหว่างที่เดินออกจากห้องแล้วไปกดลิฟต์เพื่อจะลงมาข้างล่างอะไรแบบนี้แล้วมันทรมานขนาดนี้ว่ากูไม่เอาอีกแล้วอีก2 วันก็เดินไปให้เขาเอาอีก2 วันก็เดินไปให้เขาเอาอีกมันชอบเป็นอย่างนี้เนาะเหมือนกับครั้งแรกแบบว่าทำไมแบบคือเราอาจจะคิดในหัวว่ามันต้องสนุกว่ามันต้องแบบ enjoy ทุกคนดูแบบไม่แต่สนุกเราจะเป็นโลกสนุกแต่ว่าจะเจ็บตอนเสร็จคือตอนทำอะไรอย่างเงี้ยสนุกมีความสุขI love you อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบพอเสร็จแล้วอะประมาณแบบพอไปอาบน้ำล้างตัวแล้วมันอาการมันเริ่มแบบเวอร์จินอะเนาะชอบคำเวอร์จินอะมันก็เป็นในครั้งเดียวอะเนาะเวอร์จินแต่หลังจากนั้นก็ไม่เป็นละค่ะแล้วก็มีความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆครับมีเซ็กส์อะไรที่เราสำหรับเราคิดว่าแปลกที่สุดไหมหรือว่าแบบไม่มีวันลืมไม่มีนะเราทำมาทุกแบบแล้วพี่เคยมี outdoor พี่เคยมีอะไรบ้างมีทุกอย่างอะลองพูดมาสิทะเลในน้ำหรือนอกน้ำคะทั้งในน้ำทั้งนอกน้ำสระว่ายน้ำเคยระเบียงทำในรถทำทุกที่อ่ะพี่ทำทุกที่แท็กซี่พี่ก็ทำยังไงในแท็กซี่เราจะต้องนั่งหน้าแล้วก็ต้องเลือกไม่ได้แค่เดียวนะคือตอนแรกหนูชัวร์เลยว่าพี่นั่งหลังแล้วกี้บอกโบรno หมายถึงว่ากับแท็กซี่พี่กันมันเกิดขึ้นได้ยังไงอ่ะมันไม่เป็นแฟนตาซีของเราคือแบบว่าไม่แต่ของเขาด้วยเขาอยู่กับเรามันจะมีบทมันจะมีเรียกว่าอะไรคลังคำพูดคำถามที่เราจะเอาไว้ใช้ในการขึ้นแท็กซี่สมัยก่อนเราขึ้นแท็กซี่ใช่ไหมแล้วแบบเวลาเราเลิกงานดึกๆนะครับเราก็จะเจอเราก็จะนั่งพอนั่งข้างอุ้ยคนนี้ได้พี่เป็นคนที่ไหนอะครับพี่เอาแล้วพี่มีเมียหรือยังอะแล้วส่วนใหญ่อะมีเมียแล้วแต่อยู่ต่างจังหวัดอ้าวแล้วงั้นพี่ไม่เหงาอะครับแล้วเราพี่เหงาพี่ทำยังไงอะครับมันเป็นอย่างนี้จริงๆไม่รู้จะไปลองได้เลยแล้วแบบเขาก็ไปเที่ยวผู้หญิงอะไรเงี้ยเหรอแล้วพี่แบบไม่ช่วยตัวเองมั้งอะครับพี่ก็จะเริ่มแบบเอามือไปจับแล้วมันจะเป็นยังไงที่มันจะไปตรงนั้นเลยอะมันก็จะไปเรื่อยๆตามสเตจมันนะก็แบบพี่แข็งแรงจังเลยครับจับขาลามไปเรื่อยเปื่อยถ้าเขาเล่นด้วยเขาก็จะไม่อะไรก็จะแบบขับของเขาไปเรื่อยคือพี่เคยกิฟต์รถระหว่างเขาขับแท็กซี่เหรอใช่ว้าวคือก็เคยนะแต่ไม่ได้แบบไม่แล้วจะว้าวทำไมไม่แต่ว้าว
ว้าวดิหนูไม่เคยเอากับคนหนูไม่เคยโบว์แท็กซี่ไดรเวอร์อะไม่รู้นะขอโทษทีขอโทษพี่เบนถามคนในคอมเมนต์คุณเคยกิฟต์โบว์จ็อบทูแท็กซี่ไดรเวอร์ไหมนี่คือธรรมดาเหรอ ธรรมดา อยากรู้ไอ้ครูซิ่งอะใต้สะพานเคยมีไหมมีเซ็กใต้สะพานมีใต้สะพานห้องน้ำห้างสรรพสินค้าตรงไหนของห้างหลายห้างมีหลายห้างแต่ตอนนี้ไม่บอกตรงไหนคือในห้องน้ำส่วนใหญ่ถ้าสังเกตหลายๆเดี๋ยวนี้จะมีหลายๆห้างที่แบบจะติดป้ายแบบสุภาพกรุณาอย่าทำอนาจารอะไรแบบเนี้ยแสดงว่าห้องน้ำนั้นมีแล้วคนที่เคยทำในหนึ่งนั่นคือคุณใช่เคยโดนจับด้วยเคยโดนยามจับกำลังแบบบัวเลยกำลังบัวอยู่แล้วแบบยามโผล่มาจากมุมทำอะไรกันหนูมี50ให้หนูไปเถอะให้เขาไป50แล้วกลับบ้านแล้วเขาก็รับเหรอที่หลังอย่าทำอย่างนี้อีกนะได้ไม่ทำแล้วครับแต่ไปอยู่อีกชั้นนึงทำไมไม่อย่างนี้เนี่ยนั่นเป็นคนแรกที่เจอมาในรายการไอเกตทิชาเลยแล้วหนูอยากรู้ว่าถ้าเกิดนับเป็นจำนวนบอดี้พี่ว่าของพี่เคยผ่านมาเยอะไหมคือพี่เป็นคนไม่สวยแต่พี่เป็นคนกินไม่เลือกพี่เป็นคนไม่สวยแต่พี่เป็นคนกินไม่เลือกพี่เคยกินคนอาชีพอะไรบ้างคะทุกอาชีพพอพี่พูดแท็กซี่มาหนูอยากรู้ขอถามนะพี่เคยกินรปภปะกินได้ไงแบบหน้าหมู่บ้านน้ำไหลวะคนก่อสร้างว้ายของโปรดสิโอเคหนูขอถามหน่อยไปกินได้ยังไงที่สำคัญคือตัวก็พี่จะมีชุดถ้อยคำชุดคำถามถ้อยคำแท็กซี่เราเจอไปแล้วถ้อยคำคนก่อสร้างเป็นยังไงล่าเริงอยู่ในสวนสุขภาพอะไรเงี้ยก็จะมีแบบก็จะมีพวกชอบบอกว่าล่าเริงในสวนสุขภาพไปครูซต่างๆกูคิดไปไกลเลยกูจะคิดไปแบบว่าว้าวคนงานก็จะแบบมันจะมีช่วงมาพักในศาลาอะไรอย่างเงี้ยพี่ครับเหนื่อยหรือเปล่าก็จะมีรีโพอะไรอย่างเงี้ยเพราะพี่เป็นคนแบบนี้พี่ก็จะเหนื่อยหรือเปล่านี้ทำไมมานอนตรงนี้คะแล้วไม่นอนในแคมป์ร้อนนะครับร้อนตรงนี้ร้อนตรงนี้อากาศดีนะครับอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบทานลิโพไหมเหนื่อยไหมอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าในศาลามันก็ค่อนข้างจะแบบเมื่อวานหนูก็คิดไม่ถึงไงที่จากประสบการณ์คนที่ไปอยู่ตรงคนเดียวสันโดษอย่างนั้นนะคือเขาก็ต้องมีไม่หนูไม่เชื่อหนูคิดว่าเขาจะไปเหนื่อยนั่งพักจากการทำงานก็เขาอยากผ่อนคลายพี่ไปทำให้เขาผ่อนคลายไม่จริงๆนะหนูขอถามคนทางบ้านอีกรอบตอนคุณไปอยู่คนเดียวตอนคุณไปนั่งศาลาเนี่ยคุณไปได้ไป expect หรือไปคนทั่วไปไม่ไปนอนศาลาเล่นๆหรอกคุณนั่นแหละที่หนูอยากจะถามคนดูว่าคุณคิดว่าตอนคุณไปศาลาเล่นๆคุณไปเพื่อไปอะไรหรือเปล่าแต่คุณเคยไปพักธรรมดาไหมนะแล้วคุณไปนั่งทะเลคนเดียวก็ถือว่าไปรอเซ็กเหรอมีเซ็กที่แย่ของพี่เบนเป็นยังไงถ้าเซ็กที่แย่คือกำลังโบรให้ผู้ชายอยู่แล้วแฟนจับได้ในสวนสาธารณะแห่งหนึ่งแล้วเรากำลังโบรอยู่แล้วสายตาเราเห็นเงาวิ่งเป็นแบบวิ่งมาระยะใกล้ๆเรื่อยๆแล้วมันจะเป็นรั้วเหล็กแล้วเขากระโดดข้ามรั้วมาแล้วจิกหัวเราออกจากผู้ชายอันนั้นคือแบบแย่จังขอโทษนะต้องไปแล้วขอโทษผู้ชายแล้วเราก็ไปแล้วก็เดินจุงมือไปที่อื่นขอโทษผู้ชายขอโทษว่าฉันโลไม่จบเรื่อง20 ปีก่อนนั่นแหละแล้วก็นั่นแหละคือแย่ๆที่แย่ก็คือเวลาได้ผู้ชายที่เราชอบแล้วไม่มีถุงยางก็ใช้ถุงก๊อบแก๊บพี่เบนยังไงถุงก๊อบแก๊บหยิบมันได้กูก็เอามันไม่บาดหรือบาดแต่ดีกว่าไม่ได้เขาแล้วพี่ใช้ตรงไหนของถุงพี่ก็พยายามอันที่มันเรียบที่สุดแล้วก็ไม่มีรอยฉีกขาดแต่ก็เป็นความแต่มันรู้สึกไหมมันเป็นยังไงก็ก๊อบแก๊บหนูไม่รู้จะตั้งคำถามยังไงที่จะรู้ทำไมแขกที่ชาไม่ชอบครูซิ่งกันเลยหรอตอนแรกครูซิ่งหนูคิดว่าคนก็เคยทำหนูไม่ได้ครูซิ่งแบบนี้ไม่เคยเอาถุงก๊อบแก๊บไม่เคยใครบอกว่าเอากับพี่แท็กซี่ไม่มีใครเอาใช้คนงานที่ศาลาหนูไม่มีใครเอาเคยโดนแฟนจับได้เอาในที่สาธารณะโดนอยู่หนูไม่เคยจริงเหรอถามคนดูค่ะคุณดูนะคุณเคยเอากับถุงก๊อบแก๊บหรือเปล่าเคยเอากับถุงก๊อบแก๊บข้างรถขยะ
นาทีนั้นมันไม่ได้จริงมันได้แล้วแต่มันต้องตรงนั้นนะ Fun fact ถุงพลาสติกหรือถุงก๊อบแก๊บทำมาจากพลาสติกชนิดหยาบลักษณะบางไม่ทนต่อแรงเสียดสีง่ายต่อการฉีกขาดและที่สำคัญถุงพลาสติกไม่มีสารหล่อลื่นไม่สามารถใช้ป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์หรือการตั้งครรภ์ได้ค่ะดังนั้นก่อนจะมีเพศสัมพันธ์ทุกครั้งต้องเตรียมถุงยางอนามัยให้พร้อมหาซื้อง่ายไม่ว่าจะในร้านสะดวกซื้อหรือตามตู้ถุงยางอนามัยหยอดเหรียญของกรมควบคุมโรคที่ติดตั้งไว้ตามที่สาธารณะทั่วประเทศกว่า 20,000 จุดค่ะหนูได้ข่าวมาพี่เบนว่า ครับ พี่เบนเนี่ยพอไปคลิปเนี่ยเราก็ได้ใช้งานเลย เพิ่งคลิปมาประมาณ6 เดือน ทำไมถึงคลิปอะคะไปคลิปเป็นแฟนเป็นเพื่อนแฟน มันมี คือ activity อย่างนี้ด้วย เพราะว่าแฟนเราอ่ะเขาจะกังวลเรื่องจูเหม็นเรื่องมีกลิ่นเพราะจะไม่ว่าจะล้างยังไงแล้วสักพักหนึ่งเขาก็จะมีกลิ่นเขาจะไม่มั่นใจในกลิ่นของเขาเลยอ่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าเราก็สอนเขาล้างยังไงแล้วมันก็มีกลิ่นตลอดเลยเนาะมีกลิ่นตลอดมันเหมือนกับว่ามันฝังอยู่ในเซลล์ Fun fact น้องชายมีกลิ่นเกิดได้จากหลายปัจจัยหลักๆเช่นทำความสะอาดไม่ดีพอทำให้เกิดขี้เปียกหรือเกิดจากปลายอวัยวะเพศชายอักเสบกระเพาะปัสสาวะอักเสบหรือโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อาทิเช่นหนองในเทียมค่ะนอกจากนี้อาจจะเกิดจากการติดเชื้อราเนื่องจากทำความสะอาดไม่ดีพอหรือไปมีเพศสัมพันธ์กับคนที่ติดเชื้อราอยู่แล้วก็สามารถทำให้อวัยวะเพศมีกลิ่นค่ะวิธีการดูแลอันดับแรกล้างน้องชายให้สะอาดเสมอโดยเฉพาะหนุ่มๆที่ไม่ได้คลิปควรรูดหนังหุ้มปลายออกและใช้น้ำสะอาดล้างจนมั่นใจว่าไม่มีคราบติดค้างและควรใช้ผ้าสะอาดซับให้แห้งก่อนสวมใส่เสื้อผ้าค่ะหนุ่มๆคนไหนมีปัญหาเกี่ยวกับเชื้อราการอักเสบบวมแดงหรือเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ควรพบคุณหมอเพื่อรักษาโดยด่วนนะคะเจ็บไหมจริงตอนคลิปอะ ตอนทำอะไรไม่เจ็บเลยเขาฉีดยาชาทำอะไรแล้วก็กึ๊บเดียวมันเป็นเดี๋ยวนี้อธิบายการคลิปหน่อยนะเขาฉีดตรงไหนคะเขาจะฉีดยาชาเข้าไปตรงหัวหนาวอะตรงใต้ตรงโคนเราอะตรงโคนจะกี่จุดก็ว่าไปนะเขาก็ฉีดไปให้มันชาประมาณครึ่งชั่วโมงไปนั่งแล้วเราก็นั่งบี้จูของเราไปด้วยไอ้ชาหรือยังอย่างเงี้ยพอเราชาแล้วหมอก็จะมาเรียกแล้วเขาก็จะเป็นง่ายมากเลยมันเป็นแบบเดี๋ยวนี้มันเป็นเหมือนเครื่องเหมือนที่เปิดไวน์อะนึกออกไหมแต่เป็นใหญ่กว่าโอเคเหมือนที่เปิดคอกไวน์นะที่มันจะเป็นแบบที่มันจะยิ่งหมุนเข้าไปแล้วมันจะอ้าอย่างนี้ใช่ไหมแล้วมันก็พอถึงเวลาปุ๊บแล้วก็ชึบมันก็จะตัดหนังออกโอเคคือมันเหมือนกับมันดึงออกไปแล้วมันก็ตัดมันดึงออกไปแต่มันจะมีอุปกรณ์เพื่อเซฟหัวเราอ่ะมันจะเป็นเหมือนเหล็กมาครอบเอาไว้อย่างเงี้ยแต่ว่ามันจะดึงไอ้ตรงหนังหุ้มอ่ะเดี๋ยวเข้าใจละมันเหมือนกับจะมีตรงนี้มาครอบเราแล้วก็เอาหนังแล้วมันจะดึงหนังดึงออกมาเป็นตรงนี้แล้วก็ค่อยตัดใช่แล้วมันก็จะเย็บด้วยแม็กปุ๊บในตัวมันเองเลยก็คือระหว่างที่เราปุ๊บนั่นก็คือแม็กรอบแล้วเย็บแล้วคือไม่ได้ผ่านมือหมอผ่านมาชีนไม่แค่นั้นเลยจบในการใช้ชีวิตแบบเต็มที่ของพี่ในเรื่องเซ็กส์อย่างเงี้ยพี่เคยไปตรวจแบบเช็คโรคอะไรอย่างงี้ไหมต้องตรวจตลอดเนาะที่บ้านเราต้องไปตรวจตลอดเพราะว่าเราต้องออนเพรปอะแล้วทุกครั้งหมอก็จะต้องตรวจเลือดตรวจโรคอะไรแบบนี้ถ้าเกิดออนเพรปนี่เขาต้องตรวจตลอดเหรอคะหรือไม่ต้องตรวจเขาก็ต้องตรวจนี่ก็ต้องตรวจใช้เวลานานไหมคะสำหรับคนที่ไม่เคยตรวจอะคือฉันอยากแนะนำแบบอยากให้คนไปตรวจมากกว่าแป๊บเดียวแล้วก็ง่ายสะดวกสบายแล้วก็อย่างน้อยมันได้เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการที่ทำให้เรารู้สึกมั่นใจในการใช้ชีวิตในการใช้ชีวิตเซ็กส์ด้วยอะไรแบบนี้เช่นมีอีกอันนึงเป็นไวรัสที่เราพูดถึงก็คือ HPV ค่ะครับ HPV คืออะไรอ่ะ HPV เนี่ยก็คือเป็นเชื้อไวรัสที่มันสามารถติดกันได้ในการมีเพศสัมพันธ์แต่การเพศสัมพันธ์ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นสอดใส่อย่างเดียวนะอาจจะเป็นการเสียดสีหรือแบบ skin to skin contact หรือ oral sex ก็สามารถเป็นการติดเชื้อของ HPV ได้เราจะบอกนะไม่ใช่แค่ชายหญิงที่เป็นได้หมดเลยชายหญิงมันสามารถแพร่ได้ด้วยความที่มันไม่จำเป็นต้องสอดใส่ไง oral sex การเลียกันอมกันอย่างเงี้ยมันก็ติดได้เพราะฉะนั้นเนี่ยไปตรวจคือดีที่สุดแล้วอีกอย่างหนึ่งต่อให้ใส่ถุงยางเนี่ยก็สามารถติด HPV ได้เพราะบางทีถุงยางบางทีมันไม่ถึงโคนมันก็ยังสัมผัสกับเนื้อเราอยู่ดีเกิดขึ้นได้คือต่อให้เปอร์เซ็นต์มันน้อยก็คือเราก็ต้องเล่าให้ฟังว่ามันเกิดขึ้นได้ต่อให้ใส่ถุงยางนะครับอาการมันเป็นอะไรอ่ะอาการมันคือตัวไวรัสที่มันเป็น 90% ของเคสคนที่เป็นแคนเซอร์มดลูกอะเหรอใช่มันเป็นคอสมันเป็นแบบว่าเป็นถ้าเกิดไม่รักษานะแบบ10 ถึง 15 ปีมาเจออีกรอบ
เป็นมะเร็งความน่ากลัวของ HPV คือมันสามารถอยู่ในร่างกายของเราแบบ 10-15 ปี โดยไม่โชว์ symptoms คือไม่โชว์อาการเลยคนที่มี HPV ส่วนมากอาจจะยังไม่รู้ด้วยว่าฉันเป็น แต่เป็นผู้แพร่เชื้อได้ เป็นผู้แพร่เชื้อเพราะคน เป็นพาหะ คือเราจะบอกว่าคนที่ติด HPV ไปแล้วอ่ะมันไม่มี cure ตอนนี้มันไม่มียารักษา หนูก็เลยอยากจะมารณรงค์ให้พูดถึงว่าเราควรจะไปป้องกันก่อน แล้วไอ้วิธีป้องกันของ HPV นี้มันโดยวิธีไหนทานยาหรือฉีดยาหรือว่าเราก็จะมีวัคซีนสามารถฉีดป้องกัน HPV ได้ก็ควรจะไปฉีดจะคิดว่าดีกว่าเพราะฉีดมันรู้สึกแบบว่าจบมันก็เซฟอะด้วยความที่ HPV มันไม่ได้มีแค่สายพันธุ์เดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่มีเชื้อ HPV อยู่แล้วก็สามารถไปฉีดวัคซีนป้องกัน HPV ได้อีกรอบเพราะว่ามันก็มีสายพันธุ์อื่นนั่นเองฉีดเข็มหนึ่งมันก็ทำให้ภูมิเราสูงแต่พอผ่านเวลาไปอาจจะลดลงนิดนึงแต่มันยังสูงอยู่ต่อให้มันลดลงมันก็ยังป้องกันเป็นระยะเวลานานค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ควรไปฉีดถ้าเกิดถามถึงว่าใครที่กลัวว่ามันจะมีผลข้างเคียงไหมอะไรอย่างเงี้ยตอนที่ฉีดก็คือจะรู้สึกว่ามันเหมือนกับฉีดยาอะไรก็อาจจะมีบวมมีแดงมีความเจ็บตอนที่เข็มมันเข้าไปเดี๋ยวนี้ใครยังกลัวเข็มอีกเหรอเผื่อมีแต่ว่าปักเต็มหน้าไปหมดแล้วใช่แต่มันไม่ได้เหมือนกับบางคนอาจจะรู้สึกว่าฉันจะเหนื่อยหรือเปล่าฉันจะใช้ชีวิตอะไรแปลกๆไม่ใช่ยังไงก็ตามนะคะฉันก็อยากจะแนะนำนะคะให้ทุกคนนะคะไปฉีดป้องกันนะคะไปฉีดวัคซีนป้องกัน HPV กันไว้นะคะเซฟกว่าดีเสมอนะอย่างที่บอกนะการป้องกันประหยัดทั้งเวลาความรู้สึกต่างๆนะคะดีกว่าไปแก้ปัญหาทีหลังเพราะฉะนั้นนะคะสามารถไปฉีดวัคซีนนะคะ HPV ที่คลินิกหรือว่าโรงพยาบาลต่างๆในทั่วประเทศเลยค่ะเริ่มมาอย่างไงคะกับการที่พี่มีแฟนอีก2คนใช่ไหมคะณปัจจุบันค่ะครับค่ะมันเป็นยังไงคะที่เริ่มมาอย่างไงมากกว่า1คนเนี่ยคือพี่ก็เป็นคนพี่ไม่ใช่มโนกามีอยู่แล้วค่ะตั้งแต่เรารู้สึกได้พี่ไม่ได้มโนกามีแล้วเราไม่ก่อนหน้านั้นที่พี่คบแฟนคนหนึ่งก็คือเหมือนกับพี่ก็มีอะไรกับคนอื่นเขาก็มีอะไรได้แต่เหมือนกับเราก็เป็นแฟนกัน2คนใช่คือตอนนั้นมันยังเป็น2คนอยู่ไงมันเหมือนกับว่าเปิด open relationship หรือเปล่าตอนนั้นอาจจะเป็น consider ว่า open relationship คือแต่ที่มันเป็นเธอก็มีอะไรกับคนอื่นได้ฉันก็มีอะไรกับคนอื่นได้แต่ว่าสุดท้ายเรากลับมาอยู่บ้านด้วยกันอันนั้นคือความสัมพันธ์แบบ open แต่มันยังเป็นแบบว่าเราเป็นแฟนแค่2คนนะเธอไม่ได้เป็นแฟนคนอื่นเธอแค่ไปเอาคนอื่นใช่แต่หนูอยากรู้ว่ามันเริ่มยังไงที่แบบว่าเรามีกันแบบมากกว่า2คนเราจะมีแฟนคนที่3เข้ามาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะพอมันเปิดแบบนั้นน่ะแล้วบางทีเวลาที่มันบางคนเข้ามาในบ้านเราแล้วรู้สึกว่าเขาเข้ากับได้กับเราด้วยกับแฟนเราด้วยเพราะเราเริ่มจากทรีซัมหรือเปล่าคะใช่โอเคตอนแรกมันก่อนคุยยังไงอะพี่เบนว่าแบบว่าตอนเรามีอะไรกับเขาแล้ว eventually เหมือนกับเมียไปสักคือเพราะว่าเราไม่ได้ซีเรียสเรื่องมีเซ็กส์อยู่แล้วกับแฟนด้วยนะจริงๆกับแฟนเราหลายๆคนที่ผ่านมาปีหนึ่งจะมีเซ็กส์กันแค่ครั้งเดียวอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดสมมติว่าในอนาคตมันมีคนที่แบบว่าเข้ามาอีกเราก็แบบต้อนรับอย่างเงี้ยค่ะดูมันเป็นยังไงเราไม่เคยปิดนะเพราะว่าก่อนจะมาอยู่คนปัจจุบันน่ะเหมือนคนที่เป็น number 1ตอนนี้ก็เป็น number 3มาสมัยก่อนอะไรแบบเงี้ยนึกออกไหมมันจะมีคุณนายที่1เมื่อคุณนายที่1ปลดระวางเข็นกระเป๋าออกจากบ้าน AF ไปคุณนายที่2ก็จะขึ้นมาครองอันดับถือกระเป๋าเงินแทนอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมมันจะค่อยๆไล่ลำดับชั้นไปตามวัยวุฒิคุณวุฒิแล้วเซ็กมันจะเป็นยังไงมันจะมีแบบอวัยวะที่1จะมีหน้าที่เป็นพิเศษหรือเปล่ากับคนที่2อะไรมันมีแบ่งอย่างนี้หรือเปล่าจริงๆแต่ตอนที่เราอยู่กันหลายคนเราไม่ได้มีเซ็กส์กันเนาะความสบายใจได้อยู่ด้วยกันดูหนังด้วยกันไปเที่ยวด้วยกันไปใช้ชีวิตด้วยกันกินอยู่เที่ยวด้วยกันทำอะไรด้วยกันกิจกรรมครอบครัวในบ้านแต่เราไม่ได้มีเซ็กส์กันนะเราแยกกันมีนะนั่นแหละพวกอยากมีมันจะเป็นโมเมนต์ว่าฟีลนี้มันได้กับคนนี้งั้นเราไปเอาคนนี้นานๆจะมีแบบหลุดเข้ามาแล้วก็แบบทำให้บ้านเราเข้ามาจอยกันสักทีนึงคือมันไม่ได้เป็นแบบ everyday thing มันไม่ได้มีเป็นเหมือนกับว่าไม่ใช่แบบ4คนตลอดเวลา4คนตลอดเวลาส่วนมากมันจะไปแยกคนนี้ใช่โอเคมันก็จะเป็น one on one ส่วนมากในของเชิงของเซ็กซ์ใช่หนูเลยอยากรู้ว่าแล้วถ้าเกิดมาในความสัมพันธ์แบบเนี้ยความ jealous มันมีไหมพี่เบนเคยอิจฉาไหมมีนะแต่เราสำหรับเราไม่ได้เอามาเป็นปัญหาเราแค่รู้สึกแบบเวลาเขาจูจีกันแบบอิจฉาจังเลยมันเป็นเรื่องปกติแต่เราไม่ได้อิจฉาแบบอยากจะไปแย่งมันออกมาอะไรแบบนี้เราต้องเข้าใจตัวเองเข้าใจเนเจอร์ของเราก่อนว่าการอิจฉาริษยาหรือการอยากจะเป็นคนที่เป็นที่รักทุกคนมีแต่เราก็ต้องเข้าใจว่าสุดท้ายแล้วเขาเป็นคนที่เรารักคนนี้ก็เป็นคนที่เรารักและเขา2คนก็รักเราเหมือนกันให้กับเป็นแมสเสจอะไรที่พี่สามารถจะฝากให้คนดูอะคะสิ่งที่พี่พูดไปทั้งหมดเดี๋ยวพี่ไม่กล้าสอนอะไรใครเลยพี่แค่รู้สึกว่าพี่มีถามว่าเรามีความสุขกับชีวิตเรามีความสุขแล้วเราคิดว่า
จริงใจกับความรู้สึกตัวเองเพราะเราเคยแบบพยายามที่จะรักมีผมเมียเดียวอะไรแบบนี้แล้วรู้สึกว่ามันเป็นการหลอกตัวเองด้วยแล้วก็หลอกเขาด้วยอ่ะเรา ใน รู้สึก เมื่อ ว่า ในใจเราอาจจะชอบคนอื่นอยากมีกับคนอื่นตลอดเวลา เราแค่รู้สึกว่าเราแค่จริงใจกับคนอื่น แล้วก็เราไม่ได้ทำลายใครอ่ะ เพราะว่าเขาไม่ได้หลอกใครทุกอย่างมันคือโอเ n นอยู่แล้ว ครับ โอเคค่ะ ใครที่ชอบเอพิโซดนี้นะคะ ก็ฝากไลค์ subscribe แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะคะ แล้วก็คำถามที่ถามไปว่าเคยทำอะไรบ้างที่พี่เบนเคยทำนะคะ ก็ช่วยคอมเมนต์ด้วย อยากรู้จริงๆว่ามันแบบเคยแบบศาลาเคยแท็กซี่เคยอะไรอย่างนี้บ้างไหมเนาะ จะมาถึงถามคนดูเหรอ ถามคนดูเพราะหนูรู้สึกว่าอยากรู้ว่าเปรียวๆอ่ะคนไปนั่งที่ศาลาเขาไปรอมีเซ็กกันจริงไหม จริงห้องน้ำสอดรูก็มีจริง โอเคพี่เบนช่วยฝากเลยค่ะพี่เบน ครับก็ฝากI Can Teach ไว้ด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณมากๆที่เชิญเบนมานะครับก็เป็นรายการที่ผมไปดูย้อนยุนได้ความสนุกสนานแล้วก็ได้ความรู้ด้วยนะครับก็ขอบคุณรายการดีๆและที่มาเชิญเบนแล้วก็หวังว่าทุกๆคนจะได้ความรู้จากรายการนี้ ค่ะวันนี้ขอบคุณ ขอบคุณมากครับ ค่ะ ขอบคุณครับ and see you next time bye Bye สำหรับพี่มันเรื่องเซ็กซ์มันใกล้ตัวมากเลยพี่โต หนูรู้ พี่อยู่ แหละ พัทยานึกออกไหมพัทยาไม่มีกะหรี่นะเขาโปรโมทกันแล้วก็มีคนที่พัทยาเขาก็ออกมาพูดเลยว่า ถ้าพัทยาไม่มีกะหรี่ก็เหมือน KFC ไม่มีไก่อะค่ะ แต่ตำรวจออกมาบอกว่าไม่มีแต่ว่าที่พี่โตมาก็ไม่มี เขามาเดินเล่นชายหาดกันเฉยๆมายืนรอเพื่อน